วันนุ้ยกำตินาคุกิจาเตหโจเซนบอนชาววินจิงกับพาทลัมเซปเทมเบอร์นิสิมขาดมอนเดนิคุอินจงจิงกัทุโซงไงคิดฮิตีทุโซงไงตาวฮิตีเจเลงรองยูไนเต็ดฟรอนต์ ZUF Arm Wing เจเลงรอง Tiger Force A CSO1 MK อโซนาคามิกิติปัน Nscn ทิ้งหน่วยมีหอกกีนักเขาตาหินบอลินนอนเอดิสทริกตาวไดจังขุมนาโกนา Nscn ทิ้งหน่วยมีหอกกิตอลโลโลวาฮิเลบอมานสตากับลูดิวฮิตายตินกีนักเขาตาหินบอลีนุงบ้าโกนาเซโซฮอนปันปีตุมในตา Public Declaration มีพิเหตุดิ่งอาทุพนอันนี้นาวซุงาทิลเซทิลพะโลองลุงหัวเจ้าเซนุงบ้าเซโซฮอนหมอคิโปดิวฮิตินจงเซเบอาสามการเบียงลงพุลิสอนปูเนกำจมเฮาทัดหอยดิ่งอากินหมอเฮามีกุบจัวจานิสันเดนิขุดนันมันตาวินฮีปูเนกำทิลงจัวอัฐานุงวาลุยดุงอาไปเท่าหิดานินจงกิเซียนอาทิลงจัว State Disaster Response Force SDRF ฮอลเล National Disaster Response Force NRDF ฮอนอฮอลจิงไลเท่าหิดานินจงกิเซียการเบียงลงพุลิสอนอันบัดดอกเฮามีกุบฮอจันอามาฮอทาหิดานินกิพูนอันนี้วินที่ลงจัวมันจ้า Police Station ฮุบสุงอาจามุนาลุยดงอัลโหสาวหิดันจงนพงดาวเวทีนทุโซกิมุจุนหินโซดาววีกุจุไลตาตุยฮัดไลตาฮิจิจุนที่ลงจัวอฮอลดอกเจ้าหิไลเวทีนจงกิเซเยสุจิติลโซจุงจังอาคุกิ National Assembly อัสสามฮอลเลอบากายฮอนจงทุพนันบอลวินสุจิติลโซจัวพมอสานาวทุหอพงดาววินคอยมันอเวลาสุดบังบอยนหอสุดบังทิลโซหอบอลกิโลนดิ่งเงินเต็มนั่นเลยเฮดสานจงนบอลวินฮีไม่ได้เทอร์ริสต์ราไม่ติงกอลฮอนลุงแฮมปีนั่นแหละที่หมดจันอาทุพนอบอลนงวินไม่ได้ Heritage Society ฮอลเล Delhi Manipuri Society ฮอนิงอล United Progressive Initiative ฮอลเลไม่ได้ Alliance ฮอนจงทุพนหินบอลวินสุจิทิลโซจูสังเต็นที่หมดจันวินที่นั่นตุปูเนคำจัวจำนวนนาดิ่งอาปันสตาอันลามีขัดหิตินไม่ได้เสียโซฮอนอินพงดวินฮีถ้าดูอินปีมันพูดฮอนจงจานฮีออกัสนิชิมสมทุมเล็กนิขุดจน press release ขัดหินโซดวินสุจิทิลโซจูสังเต็นที่หมดจันวินสุจิทิลโซจูคุกี้ทิ้งหน่วยมีกรุ๊ปนี้คุกี้ Revolutionary Army เกียร์ฮอลเล United Cookie Gum Defense Army UKDA ฮอนโตฮิดานินหินพงดวินสุเลสุจิทิลโซโตโดนดิ่งอาMastermind สุ UKDF Chief จังลินกิบเกนเล่ KRA Chief จังลุนฮันซิงอหิทลเนตินหินพงดวินฮีปูเนคำโจมเฮาจ่ออินสุงา KRA ฮอนอววินอสุเกนเทวินอามาปานอทุโจโลพัดจนอินหิงเตคอมินอกจามลูดินมีวฮอจนอามาปาสุอนุงอเดลเปวินอนุงลังอาคูนินอลุจังจ่อเซมินันสัตเปวินอลุจังอจิบนุงจนอธิจันเกนอวเวทินถ้าดูอินปีมันพูดฮอนหินพงดวินมันจะคุปิสุงามิทามฮอลอาคุกี้ SO Group ฮอ KRA และ UKDA designated game จ่ออาพมอลเฮจิงเงิน government in ปกนันเซมุจ่อทิลกิจารุมตาโซดอหิตายตินจงถ้าดูอินปีมันพูดฮอนหินพงดวีสุเลเจมามิสัตปัจจ่อมันพูรากูนาอันคัลสุงาการเบียงลงมันจามุนามิทัดดิ่งอันคัลสุงฮิดานินพงดวินสุเลจุจิขุสุงจุนขับเนเทียสุมคอลเวมีตั้มเทจิงฮิดันจงพงดวินขุสุงอาโคนา SO เกมจ่อลาโดฮิลอยเนดิ่งถ้าดูอินปีมันพูดฮอน government หิงอ่างเงินจงนบอลวีถ้าดูอินปีมันพูดฮอนเซเวนาวจันจาเลนัมกิกอากาเลตุลฮออปินโดอลเนดิ่ง government of India government of Assam จุเล government of Manipurin ปันหินเล่าเห็นลังอากังเทเปียนินฮิจิบอยนหอฮีสุธิบุเฮนตินจงถ้าดูอินปีมันพูดฮอนพงดวินดิมันพะเบมันปิลูดวีอาขัดนามันพูเลอสามสเตทอาคูนาคุกี้ suspension of operation SO Group ฮอต government in SO agreement อันนี้อุจจาระกะเท้าเห็นลังดันผู้อินก็อยู่เห็นลัง terrorist organization in พงดเห็นฮิจิ SO Group ฮอหินสำนักเลมุนอมดิ่งอันนี้ผู้วินทุนอบอกตำอสุสะจิงเวตินจงพงดวีสุเลอันนี้จันนาอากังเทเปนินมิทัดหอมัดดอกหิวเห็นลังกดนับปีหิวเห็นตินดิมานันบอลวินสุเลทุมจันนา National Investigation Agency NIA ฮอนฮิจิเคสีอากังเทเปนินลาวเห็นลังคุลซิลเนยเห็นฮิจิทิลโซฮีมันพูดกาเลตุลตอกิสัมไกนาฮิจิเห็นNIA ฮอนคุลซิลอันนี้ดีว่าล้อมฮิตินถ้าดูอินปีมันพูดฮอนพงดวินสุกิดเล่อลิจันนาดิมานันบอลเซฮีเล่ ท
ทาดูหัวฮี government in เวงบิดูเห็นฮิตยาหิมเลทัลไวปุนนวยาทาดูหัวหินคู่กำมังเจ้าตะโพเวตินทาดูอินปีมันพูดหอนหินพงดาววินฮีอินเดีย Prime Minister Narendra Modi in China กำสุงเตียนจินมุนาจันฮิสันเดนิขวา SCO meeting อันนี้เอาวัจันเมียนมาลูบุกูบลีดเดอร์ Senior General มินองไลน์อันนักกิมูปีนอินเดียและเมียนมากำกิจงจังทูฮอลเลสมกอลเวนัลลัมปังหอยนเกี่ยวข้องนั้นในทนินฮีเมียนมาฮีอินเดีย Act East Policy และ Neighborhood First Policy อดิงาคุมปีฮิวเวทินอินเดีย Prime Minister Narendra Modi นพงโดอินเมียนมาโตอิซากายาคิถูกข้อมนาดิ่งกินอุปตูนักขันเสียมทนิตินจงอินเดีย Prime Minister Narendra Modi นพงโดเอส่วนอินเดีย Prime Minister Narendra Modi in Chinese President Xi Jinping จงอันนักกิมูปีนUnited States Government in India จุงอาตาริฟกิตีเท็กซังตาอบุลคุมนัดจุงอาอินเดียและไชน่าอินคิวิจบนักซิมหอยเบดิ้งอกุจิงไลต์โอฮีอินเดียกำสุงอากัลกูบอลฮอจุงจังทูฮอจ่อ Prime Minister Narendra Modi in Chinese President Xi Jinping hinga an podoin India gam sunga thingnoi mi sugam na dingin China hinga panpinan thumin hile Chinese President Xi Jinping in India gam sunga thingnoi mi ho sumang so hila hinedinga pankala hu dinga hitin ama pan Narendra Modi an het sai Sule USA President Donald Trump in India le China chunga tek sangta ta abul khum naw chungchang thu hon sei khom thonin panla khom ding dan thu hon sei khom thoni Zani August ni sim som tum lekhat ni khochon Khamnathei akevei Khamnathei polea pang mini cho security force on Singat police station a khunin anamanu vin hi Khamnathei to ki mat thate ni cho pau khulal kum som ale thum Sisipur thlang hoi veng khumi khat to kam khulal elais lalpu kum som li le thum Sisipur zoljam khumi khat hi Amani akon jon security force on Khamnathei sabon bom som ni le li sunga ki heng Khamnathei brown sugar tamta cho Singat khosong munchom choma konin agamando vinahi People's Union for Civil Liberties PUCL hon Manipur gale tol chungchang thu ho report apinung vin Mehlei se so ho politician ho political party ho terrorist ho le mehlei mitam ho akona chuchi PUCL report ado dal naw thu ho apon da ova FIR bulkhum hi nedinga complaint tam ta apelu do jing se zong hilovin New Delhi khopia press conference ho zong na bolovin suchi report cho zoom so teding ka tha sa te nedinga PUCL hot cho na sata pressure peding to gon an semo hitan suto kilon chun August ni sim som ni le ko ni thalam ni dan thum vel chon Delhi Meeting Coordinating Committee DMCC hon zong chuchi chungchang chun Press Club of India muna press conference na bolovin chuchi PUCL report cho ado dal naw thu hon phongdo vin hi mehlei hon chuchan ge ya PUCL report ado dal ta awang vin PUCL hon adin mun a khel hi layu vi thu so hi chanin ki chai tai thu so ngai ho zo se na bon chaw vin ni khopa